สวัสดีครับเหล่าจอมยุทธทุกท่านพบกับผมโพสจากช่อง Possession กันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมจะพามาดู3อีเวนต์ย่อยจากอีเวนต์หลักแพท 1.4 อย่าง Chorus of Life ส่วนอีกอีเวนต์ที่4นะครับ Unfading Memory เนี่ยไว้กิจกรรมปล่อยออกมาครบแล้วผมจะทำคลิปออกมาอีกทีนะครับเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับตัวอีเวนต์หลักอย่าง Chorus of Life จะประกอบด้วย4อีเวนต์ย่อยที่เมื่อเข้าร่วมแล้วและทำตามเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะได้แต้มอีเวนต์ที่เรียกว่า Spring Dam เพื่อนำมาแลกของในอีเวนต์ช็อปนะครับส่วนของรางวัลก็ตามนี้เลยครับมาเริ่มจากอีเวนต์แรก Heroic Gunlet กำปั้นวีรบุรุษอีเวนต์ที่จะให้เราไปสู้กับบอสด้วยวิชาอาวุธทั้ง7ในคราบของเทพทรูแบบสุดทางโดยในแต่ละด่านจะให้เราได้เลือกสกินอาวุธและเอฟเฟกต์อาวุธที่ราคาเทียบเท่าเงินเดือนก็ไม่ปานเนี่ยมาลองใช้ร่วมกับบัฟมหาโหดที่เปรียบเหมือนมี Innovate เทียร์7เทียร์8เทียร์9กันเลยโดยเมคานิกหลักของอีเวนต์นี้คือการแปะ Crash Mark ใส่ตัวบอสให้ครบ10แต้มเพื่อให้บอสเข้าสู่สถานะอ่อนล้าทำให้เราได้รับบัฟที่เสริมพลังให้กับสายวิชาอาวุธต่างๆโดยบัฟนี้จะแปะได้ด้วยวิธีการดังนี้นะครับการโจมตีที่ไม่ใช่ดาเมจต่อเนื่องอย่างเลือดไหลหรือไฟการแพรี่ท่าโจมตีของบอสได้และทำการหลบหลีกสมบูรณ์หรือ Perfect Dodge นะครับโดยการแปะมาร์กดังกล่าวจะเกิดได้ในทุกๆ2วินาทีและสถานะอ่อนล้าหรือบัฟนี้จะอยู่เป็นเวลา20วินาทีจริงๆก็คือเก็บสแต็กครบ10แล้วก็ได้บัฟนั่นแหละครับไม่รู้ว่าเกมจะทำให้เข้าใจยากด้วยการบอกว่าทำให้บอสอ่อนล้าถึงจะได้บัฟทำไมนะเอาเป็นว่าต่อจากนี้ผมจะเรียกมันว่าบัฟเลยนะครับนอกจากนี้ในแต่ละด่านจะมี1วิชาหรือสกิลที่จะทำให้ยืดบัฟนี้ให้ยาวนานขึ้นแต่จะทำได้แค่1ครั้งต่อคนและ3ครั้งต่อทีมใน1การบัฟเท่านั้นนะครับก็นะเมคานิกยาวเหยียดถ้าลิงไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับจริงๆตีๆไปเดี๋ยวมันก็เต็มเองครับไม่ต้องซีเรียสเอาละก่อนจะไล่ไปทีละด่านขอทำความเข้าใจร่วมกันอีกนิดนึงนะครับด้วยความที่ชื่อสกิลเนี่ยมันเยอะไปหมดเลยผมขอเรียกจากประเภทสกิลในเกมแทนเลยนะครับโดยสกิลอาวุธในเกมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น Martial Art สกิลศิลปะการต่อสู้พวกปาร่มพุ่งของดาบคู่ใส่โล่ของง้าวแท้งวงฮิลของพัดฮิลอะไรพวกนี้แหละครับและสเปเชียลสกิลหรือสกิลพิเศษอย่างการเรียกหนูของโซ่ชุบเพื่อนของพัดฮิลดูดหมู่ของง้าวแท้งนะครับประมาณนี้นะเข้าใจกันแล้วไปต่อเลยครับในส่วนของด่านแรกจะเป็นบอสวอยคิงและสายวิชาเบลสไตล์สเปนเดอร์ด้วยอาวุธดาบและหอกไร้หนามเมื่อตีจนได้รับบัฟแล้วจะทำให้หลังจากใช้สกิลพิเศษของดาบเนี่ยจะได้รับ Energy Surge ทำให้เมื่อกดชาร์จโจมตีจะปล่อยคลื่นดาบได้หลายอันโดยไม่ต้องชาร์จนะครับทำให้เราสามารถสแปมสกิลพิเศษและปล่อยคลื่นดาบด้วยการกดชาร์จโจมตีได้รัวๆแบบไม่มีหยุดเลยครับและในส่วนของการยืดเวลาก็คือสกิลศิลปะการต่อสู้ของหอกนั่นเองไอ้ท่าจิ้มแล้วสตันนะครับต่อมาในด่านที่2จะเป็นบอส Drunken Master ด้วยสายวิชาเบลสไตล์อัมบาของดาบเลือดและหอกสวรรค์บัฟด่านนี้จะเป็นการลดค่ากำลังกายหรือหลอดเหลืองในการใช้สกิลพิเศษของดาบเลือดลง 60% และดาเมจจากการระเบิดเลือดออกจากอินเนอร์เวย์เนี่ยจะแรงขึ้นอีก 80% พร้อมคืนสแต็กเลือดออก1สแต็กในทุกครั้งที่ระเบิดสแต็กเลือดอีกด้วยทำให้เราสามารถสแปมสกิลพิเศษของดาบเลือดและระเบิดสแต็กเลือดแบบระเบิดแล้วระเบิดอีกจนบอสลาโลกกันไปเลยครับและในส่วนของสกิลยืดเวลาบัฟก็คือสกิลศิลปะการต่อสู้ของหอกเช่นกันเวลาสับมาควงเพื่อเพิ่มสแต็กจะได้ไม่เสียเวลาบัฟเทพทูแหละครับต่อมาในด่านที่3จะเป็นบอสโกดมาสเตอร์พร้อมกับสายวิชาแบมบูคัตดัสร่มปลาและโซ่ดีดนิ้วหลังจากได้รับบัฟนะครับจะทำการรีคูลดาวน์สกิลศิลปะการต่อสู้ของร่มและลดคูลดาวน์สกิลปลาร่มนี้ลง10วินาทีพร้อมการันตีว่าเวลาเรากดรับร่มเนี่ยจะนับเป็นการ Perfect Catch เสมออีกทั้งยังเพิ่มดาเมจอีก 40% อีกด้วยอีกทั้งได้รับเฟดดิ้งคริมสันหรือทรัพยากรในการปาร่มอีก10แต้มทุกครั้งที่เราปานะครับทำให้เมื่อได้รับบัฟเนี่ยเราจะปาร่มได้เรื่อยๆไม่มีหยุดจนหมดบัฟเลยครับส่วนของสกิลยืดเวลาก็คือสกิลพิเศษของโซ่หรือก็คือท่าดีดนิ้วนั่นเองมากันที่ด่านที่4จะเป็นบอสเอิร์ธเฟียนเดตี้นะครับพร้อมกับวิชาแบมบูคัตวินดาบคู่และโซ่หนูโดยบัฟในรอบนี้จะทำให้สกิลพิเศษของโซ่หรือการเรียกหนูเนี่ยได้รับการเสริมพลังทำให้ดาเมจแรงขึ้นและถี่ขึ้นพร้อมกับสกิลศิลปะการต่อสู้ของดาบคู่เนี่ยยังได้รับการเสริมพลังเช่นกันโดยที่ท่าพุ่งนี้เนี่ยจะลดคูลดาวน์ลง6วิและสามารถทริกเกอร์ทำให้หนูออกมาตีได้เช่นเดียวกับการโจมตีปกติคือออกมาเป็นรถไฟแล้วครับเป็นแถวแบบปั๊บกัดแทะกันจนบอสไม่ได้ขยับเลยส่วนของสกิลยืดเวลาก็คือสกิลศิลปะการต่อสู้ของโซ่หรือท่าฟาดโซ่นั่นแหละครับและด่านที่5จะเป็นบอสสเนกด็อกเตอร์พร้อมด้วยวิชาซิลไปเจดร่มบินและพัดยกโดยบัฟรอบนี้จะทำการลดคูลดาวน์สกิลพิเศษของพัดลง9วิและเพิ่มดาเมจของท่าตีกลางอากาศถึง 40% พร้อมยังคอยเติมทรัพยากรของการใช้สกิลพิเศษของร่มทำให้เราปล่อยร่มออกมายิงแบบออโต้ได้ตลอดระยะเวลาบัฟเวลาได้บัฟเนี่ยครับก็ดึงร่มออกมาเปลี่ยนเป็นพัดแล้วงัดบอสขึ้นรัวๆพร้อมปล่อยร่มยิงยาวๆได้เลยครับส่วนของสกิลยืดเวลาบัฟรอบนี้จะเป็นสกิลพิเศษของพัดหรือท่าเสยนั่นแหละครับต่อมาที่ด่านรองสุดท้ายด่านที่6จะเป็นบอสพี่เจิงและวิชาซิลบายดิลูชพัดและร่มฮิว
หลังจากได้รับบัฟด่านนี้เมื่อเราฮีลเกินหลอดเลือดของเราไปเลือดดังกล่าวจะแปลเปลี่ยนไปเป็นโล่พร้อมได้รับบัฟ flowing flame ที่จะทำให้สกิลพิเศษของร่มเราเนี่ยยิงไฟทำดาเมจใส่ศัตรูการฮีลเกินมานี้สามารถเพิ่มจำนวน flowing flame ได้มากถึง6สแต็กนะครับไม่ต้องคิดมากนะได้บัฟแล้วก็อย่าลืมดึงร่มออกมาลอยข้างๆแล้วก็ยัดฮีลใส่ตัวเองเดี๋ยวร่มมันยิงจนบอสตายเองครับส่วนของสกิลยืดเวลาบัฟรอบนี้นะไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าไอตัวที่เรายิงไฟออกไปเนี่ยมันยืดเวลาบัฟอยู่แล้วนะแล้วก็มาถึงด่านสุดท้ายด่านที่ 7จะเป็นบอสนายพลไร้นามและสายวิชาสโตนสปลิตไมท์ของเหล่าผู้ใช้หอกและง้าวแท้งทั้งหลายหลังจากได้รับบัฟให้ทำการชาร์จขั้น3แล้วฟาดให้จบคอมโบด้วยการชาร์จโจมตีจากนั้นเราจะสามารถฟาดต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆจนหมดบัฟเลยครับส่วนของสกิลยืดเวลาบัฟรอบนี้นะครับจะเป็นการชาร์จตีของหอกโอเคครับครบกันแล้วกับเมคานิกในแต่ละด่านเรามาฟังเงื่อนไขในการรับรางวัลกันนะครับเงื่อนไขในทุกด่านจะเป็นการท้าทายที่เหมือนกันเลยคือ 1. เข้าร่วมในระดับความยากใดก็ได้ 2. ทำให้เกิดบัฟ2ครั้งใน1การท้าทายและ 3. เอาชนะบอสระดับยากหรือโคนนะครับในภาษาอังกฤษนะเอาแบบง่ายๆก็ตีทั้งแบบง่ายและแบบยากให้ผ่านนะครับส่วนมากก็จะครบเองครับเพราะว่าเลือดบอสในระดับยากเนี่ยมันเยอะยังไงบัฟก็เกิด2รอบอยู่แล้วครับทีนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับกิจกรรมแรกอย่าลืมไปลองตีบอสมันๆกับอาวุธและเอฟเฟกต์สวยๆกันนะต่อมาอีเวนท์ที่2 Desert Crash การปะทะณทะเลทรายอันร้อนระอุเป็นอีเวนต์เปิดมินิเกมใหม่หมากกระดานเผียวเหยาที่ดัดแปลงมาจากหมากกระดานต้านฉีในยุคโบราณโดยตัวเกมจะเป็นการผลัดกันดีดตัวหมากของตัวเองเพื่อชนและดันตัวหมากของฝั่งตรงข้ามออกจากสนามและใครที่กำจัดตัวหมากของอีกฝ่ายได้หมดก่อนจะเป็นผู้ชนะโดยอีเวนต์นี้จะมีเงื่อนไขในการเปิดอีเวนต์นิดหน่อยนะครับอย่างแรกคือจบตำนานแห่งยุทธภพอย่าง In the Quiet Night ที่เมื่อเราเข้าทะเลทรายมามันบังคับให้เล่นจบอยู่แล้วนะครับต่อมาก็คือผ่านเควสสอนเล่นจาก NPC ทั้ง2คนกดวาร์ปไปจากหน้าอีเวนต์ได้เลยครับเมื่อสำเร็จเควสสอนทั้งหมดเราจะได้รู้ความสามารถของตัวหมากทั้ง5ในเกมนี้หมากตัวแรกพลธนูที่มีน้ำหนักเบาโดนชนเบาๆก็ปลิวนะครับแต่ถึงอย่างนั้นก็มาพร้อมกับความแม่นยำที่มาจากการที่เวลาเล็งเนี่ยจะมีเส้นปรากฏขึ้นมานำทางเราให้เล็งถูกเป้าหมายอย่างตรงเป้าหมากตัวที่2พลถือธงที่มีน้ำหนักเบาเช่นกันและมาพร้อมกับความสามารถในการสร้างอาณาเขตเร่งความเร็วรอบตัวเองเพื่อให้ตัวหมากฝั่งตัวเองที่พุ่งผ่านเนี่ยโจมตีได้อย่างรุนแรงและรวดเร็วขึ้นหมากตัวที่3พลโล่ที่มีน้ำหนักมากดั่งรถถังใครชนก็แทบไม่ขยับตอนชนเขาก็เช่นกันและมีข้อเสียที่เชื่องช้าดีดไปไม่ไกลหมากตัวที่4พลปืนใหญ่ที่มีน้ำหนักเบาแต่มาพร้อมกับความสามารถที่หลังจากดีดชนไปแล้วเนี่ยจะสามารถยิงปืนใหญ่ได้อีกนัดหนึ่งทำให้สามารถผลักศัตรูไปได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับหมากตัวสุดท้ายหมากตัวที่5หมากม้าตัวตึงประจำเกมที่มีความรวดเร็วและสร้างแรงปะทะวงกว้างกับการชนหมากที่อยู่กันเป็นกระจุกเป็นกลุ่มก้อนนะครับนอกจากตัวหมากเหล่านี้ยังมีถังระเบิดในสนามที่ช่วยให้ตัวเกมซับซ้อนและสนุกยิ่งขึ้นโดยถังระเบิดจะมีเค้าดาวอยู่3จุดบนถังโดยจะลดลงตามจำนวนสิ่งที่ถังไปชนหรือถูกชนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราได้เริ่มก่อนแล้วชนถังนี้ไปโดนฝั่งตรงข้ามตั้งแต่2ตัวขึ้นไปเนี่ยถังจะระเบิดใส่ทำลายตำแหน่งของฝั่งตรงข้ามได้ดีเลยครับเมื่อเข้าใจกฎและเมคานิกทั้งหมดแล้วเรามาดูเกณฑ์และวิธีการได้รับรางวัลกันเลยครับโดยทุกๆการเล่นจบเราจะได้รับแต้มสปริงดำจำนวนหนึ่งอยู่แล้วถ้าหากเล่นไปเรื่อยๆวันละครั้ง2ครั้งเนี่ยครับแต้มก็จะเต็มในไม่ช้าครับแต่นอกจากแต้มในส่วนนี้แล้วเนี่ยยังมีการท้าทายจากการทำเงื่อนไขบางอย่างเพื่อรับหยกและอินเนอร์เวย์กันด้วยครับเดี๋ยวผมจะแนะนำด้วยวิธีที่ผมผ่านอยู่นะครับอาจจะไม่ใช่กลยุทธ์ที่ดีที่สุดแต่หวังว่ามันจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะแล้วก็การท้าทายเกือบทั้งหมดผมผ่านด้วยการเล่นกับบอทนะครับยกเว้นอันที่ให้มี3ถังตอนจบมาเริ่มกับอันที่ผมคิดว่ายากที่สุดก่อนก็คือชนะภายใน15รอบโดยรอบของเกมนี้จะนับร่วมกันทั้ง2ฝ่ายแปลว่าเราต้องชนะด้วยการดีด 7-8 ครั้งเท่านั้นเราสามารถดูจำนวนเทิร์นได้จากตัวเลขใต้เวลาเลยโดยกลยุทธ์ผมจะเน้นไปที่การเล่นตัวหมากม้าอย่างเดียวโดยจะวางหมากม้าไว้ด้านบนและด้านล่างของแถวหน้าและขั้นด้วยพลธงเพื่อบัฟความเร็วและเติมช่องที่เหลือด้วยพลธนูและพลธงที่เหลือนะครับเอาไว้ในกรณีที่หมากม้าเนี่ยตายหมดแล้วหลังจากวางตัวหมากเสร็จแล้วผมจะเริ่มเล่นด้วยการดีดหมากม้าดันถังระเบิดเข้าไปในกลุ่มใหญ่ที่สุดของฝั่งตรงข้ามทำให้หมากของฝั่งตรงข้ามเนี่ยไปกองรวมกันเพื่อจัดการหลายตัวพร้อมกันในภายหลังจากนั้นผมจะใช้ตัวหมากม้าของเราโฟกัสไปที่หมากตัวใหญ่ๆอย่างหมากม้าและพลโล่ของฝั่งตรงข้ามให้หมดก่อนแล้วจึงค่อยๆเคลียร์ที่เหลือไปให้ได้เร็วที่สุดโดยผมเนี่ยจะใช้แนวคิดที่ว่าจัดการตัวที่จะฆ่าม้าเราให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปจัดการกลุ่มใหญ่ตอนที่มีโอกาสเดี๋ยวผมจะขึ้นฟุตเทจที่ผ่านแบบเต็มๆอีกทีนะครับเพื่อนๆลองไปดูและนำไปปรับใช้กันนะแต่ไม่ต้องคิดมากถ้ายังไม่ผ่านในครั้งแรกๆเพราะมันแอบขึ้นอยู่กับดวงในการวางหมากและการตัดสินใจของบอทหรือคู่ต่อสู้ด้วยครับ
ต่อมาจะควบการท้าทาย2อันที่ผมว่าง่ายไปด้วยกันนะครับก็คือชนะในแต่ละวันและชนะโดยเหลือหมากเพียงตัวเดียวในส่วนของการชนะในแต่ละวันเนี่ยคงไม่ต้องอธิบายเพิ่มแล้วเนาะแต่ในส่วนที่ต้องเหลือหมากตัวเดียวเนี่ยเราก็แค่เล่นกับบอทนะครับพอจะชนะก็ดีดหมากตัวอื่นออกให้หมดเหลือเพียงตัวเดียวที่จะชนตัวสุดท้ายของเขาเพื่อปิดเกมก็จะผ่านได้ง่ายๆเลยครับการท้าทายอันต่อไปคือการดันหมากของฝั่งตรงข้ามให้ออกสนามพร้อมกัน2ตัวผมแนะนำให้ใช้หมากม้าเช่นเคยในการชน2ตัวให้ออกไปได้จริงๆถ้าเราทำท้าทายผ่าน15รอบได้เนี่ยการท้าทายนี้ก็น่าจะผ่านไปพร้อมกันครับและการท้าทายสุดท้ายคือการชนะเกมโดยมีถังระเบิดอยู่ในสนาม3ถังขึ้นไปอันนี้คนอาจจะงงนะครับว่าทำยังไงผมก็เช่นกันตอนแรกๆจริงๆแล้วเราแค่ต้องชนะด้วยการเล่นกับคนอื่นในโหมดออนไลน์เพราะในโหมดออนไลน์เนี่ยจะมีถังหล่นลงมาเรื่อยๆครับและตอนจบยังไงมันก็มักจะมีเกิน3ถังอยู่แล้วแต่ถ้ารู้สึกว่ายังไม่ผ่านด้วยวิธีเหล่านี้ในโหมดออนไลน์เราสามารถพิมพ์คุยเพื่อขอทำเควสกับคู่ต่อสู้ของเราได้ถ้าหากเจอคนใจดีหรือบังเอิญเจอคนรู้จักก็น่าจะผ่านสบายๆเลยครับเอาละครับจบกันไปอีกอีเวนต์แล้วเราก็มาถึงอีเวนต์สุดท้ายในคลิปนี้กันแล้วนะครับอีเวนต์แซนด์เรสมินิเกมแนวเรซซิ่งด้วยการแปลงเป็นปลาและว่ายไปตามถนนสายสีรุ้งเพื่อพิชิตการท้าทายตามเวลาที่กำหนดโดยอีเวนต์นี้จะมีทั้งหมด5สนามโดยสนามส่วนมากแค่เราว่ายไปตามทางเก็บฟองเร่งความเร็วว่ายเข้าวงเร่งความเร็วลอยบ้างว่ายบนพื้นบ้างก็จะผ่านได้อย่างไม่ยากครับเว้นเสียแต่ด่านที่3และ5ที่ต้องเล่นเป๊ะจริงๆถึงจะผ่านได้อย่างทันเวลาที่2ด่านนี้ยากกว่าปกติเพราะเกมได้แอบใส่ทางลัดที่อาจถูกมองข้ามได้ง่ายๆไว้โดยใน2ด่านนี้เนี่ยเมื่อว่ายไปถึงจุดหนึ่งเราจะเห็นเสาหินข้างๆทางและจะสามารถแปลงร่างกลับเป็นคนนะครับและกระโดดไปตามเสาเพื่อตัดผ่านเส้นทางปกติที่อ้อมโลกไปไกลนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมจะใส่ฟุตเทจของทั้ง2ด่านนี้ไว้ให้นะครับไปดูเทียบหาทางลัดได้เลยโอเคก็จบกันไปแล้วกับอีเวนต์ Chorus of Light ทั้ง3อันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เข้าใจและเล่นอีเวนต์กันอย่างสนุกสนานมากขึ้นถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยนะและขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจและติชมต่างๆไว้เช่นกันนะครับยังไงก็ตามถ้าหากชอบเรื่องราวไกด์และข่าวสารต่างๆในยุทธภพแวร์บินสมิธแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆเหล่าจอมยุทธทุกท่านได้รับชมกันอีกเรื่อยๆนะครับไปแล้วเนอะ See you again someday somewhere ครับ